สวัสดีจ้า เริ่มต้นทักทายกันก่อนกับวิชาการเขียนโมบายแอปพลิเคชัน iOS และ Android ในปัจจุบันอุปกรณ์มือถือหรือสมาร์ทโฟนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันที่พกติดตัวเราตลอดเวลา นอกจากว่าจะใช้โทรเข้าออกรับสาย มือถือก็ใช้ทำอย่างอื่นเช่นคุยโซเชียล ดูหนังฟังเพลง อ่านข่าว เล่นเกม อะไรๆก็ดูผ่านมือถือไปเสียหมด คอนเทนต์เข้ามาในชีวิตประจำวันผ่านหน้าจอมือถือของเราเนี่ยแหละ เมื่อมือถือมีบทบาทเข้ามาในชีวิตประจำวันของคนเรามากขึ้น ธุรกิจและตลาดก็ต้องการนักพัฒนาแอปบนมือถือเช่นกัน วิชานี้จึงเป็นหนึ่งวิชาที่ให้ความรู้แนวทางการพัฒนาการเขียนโมบายแอปพลิเคชันทั้งฝั่ง iOS และ Android เราจะได้มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เรามาเริ่มต้นวิชากันด้วยบทที่ 1 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการพัฒนาโมบายแอปพลิเคชันหรือ Introduction to Mobile Application Development เป็นการปูความรู้ความเข้าใจพื้นฐานของแนวทางการพัฒนาการเขียนแอป แล้วจากนั้นค่อยๆเรียนรู้กันในเนื้อหารายละเอียดเพิ่มมากขึ้นในบทต่อไปมาเข้าในบทที่ 1 กันเลย ในการพัฒนาโมบายแอปพลิเคชันก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกันก่อนคำว่าโมบายในที่นี้หมายถึงโมบายโฟนหรือมือถือสมาร์ทโฟนโมบายดีไวซ์พ็อกเก็ตดีไวซ์ที่ไม่ใช่แต่เฉพาะโทรศัพท์แต่รวมไปถึงอุปกรณ์พกพาเคลื่อนที่ที่มีระบบบริการในการทำงานโดยในที่นี้เราจะกล่าวถึงกรอบการพัฒนาโมบายแอปพลิเคชันที่ใช้ระบบบริการที่เป็นที่นิยมปัจจุบันก็คือ Android และก็ iOS แอปพลิเคชันหรือแอปก็คือโปรแกรมประยุกต์ที่ทำงานอยู่บนอุปกรณ์โมบายหรือมือถือสมาร์ทโฟนส่วนกระบวนการพัฒนาโมบายแอปพลิเคชันก็ใช้แนวทางการพัฒนาเหมือนกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์ทั่วๆไปเช่น SDLC System Development Life Cycle หรือ Waterfall แตกต่างกันตรงที่เป็นการพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับให้ใช้ทำงานบนมือถือนั่นเองในการพัฒนาโมบายแอปเราสามารถแบ่งประเภทของแอปได้จากแนวทางพัฒนาได้เป็น3ประเภทใหญ่ๆตามนี้ประเภทที่1พัฒนาตามแนวทาง Native Mobile Application ก็คือพัฒนาโดยใช้ภาษาคอมพิวเตอร์และเครื่องพัฒนาที่กำหนดขึ้นโดยเจ้าของเทคโนโลยีเองเช่น Android ก็ใช้ภาษา Java พัฒนาแอปบน Android Studio ส่วน iOS ก็ใช้ภาษา Objective-C หรือ Swift พัฒนาแอปบน Xcode ประเภทที่2เรียกว่า Hybrid Native Application คือการพัฒนาแอปโดยใช้ภาษาคอมพิวเตอร์และเครื่องมือพัฒนาอื่นแต่ทำการคอมไพล์ให้เป็นภาษาเดิมสามารถทำงานได้บน OS ของอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆภาษาที่ใช้ในการพัฒนาก็เช่น HTML5 CSS JavaScript C หรือ C++ C# ส่วนเครื่องมือในการพัฒนาก็เช่น Cordova PhoneGap Xamarin React Native Ionic Angular Mobile Sencha Touch เป็นต้นประเภทที่3เรียกว่า Hybrid Web Application เป็นการพัฒนาแอปโดยให้เป็นในรูปแบบ Web Application โดยผู้ไปใช้เฟรมเวิร์กเข้ามาช่วยในการแสดงผลให้เหมาะกับหน้าจอดูผ่านเว็บเบราว์เซอร์ของอุปกรณ์ยกตัวอย่างเช่นใช้ภาษา HTML5 CSS JavaScript JS Framework ต่างๆก็เช่นได้แก่ Bootstrap เป็นต้นตารางนี้เป็นการเปรียบเทียบกันระหว่าง Native App กับ Hybrid App ว่ามีคุณลักษณะแตกต่างกันอย่างไรอย่าง Native App จะมีเครื่องมือพัฒนาที่เป็นแพลตฟอร์ม Specific ของตนเองสร้างและส่งออกแอปมาทำงานบนอุปกรณ์ของแต่ละเจ้าไม่สามารถพัฒนาส่งออกนำไปใส่ในเครื่องอุปกรณ์ของเจ้าอื่นได้เช่นฝั่งแอป Android ก็ทำงานบนเครื่อง Android ไม่สามารถนำไปติดตั้งและทำงานบนเครื่องฝั่ง iOS ได้แนวทางพัฒนาก็คือต้องแยกเขียนกันต่างหากในขณะที่ Hybrid App จะใช้เครื่องมือพัฒนาที่เขียนโปรแกรมเพียงครั้งเดียวสามารถสร้างแอปแบบ Cross Platform คือสามารถสร้างและส่งออกแอปได้ทั้ง Android และก็ iOS ในส่วนของการโปรแกรมมิ่ง Native App ตัวเครื่องมือสามารถเขียนโดยภาษา Native ของเจ้านั้นๆแล้วคอมไพล์ส่งออกมาเป็นแอปทำงานร่วมกับฮาร์ดแวร์ของเจ้านั้นๆโดยตรงส่วน Hybrid App จะใช้ภาษาสคริปต์หรือภาษาอื่นในการพัฒนาแล้วสามารถทำการคอมไพล์ส่งมาเป็นแอปให้กับแต่ละเจ้าในส่วนของการเข้าถึง Device Hardware ตัว Native App จะมีชุดพัฒนาที่เข้าถึงการควบคุมฮาร์ดแวร์ได้โดยตรงในขณะที่ Hybrid App อาจต้องหาชุด Plugin หรือ Native Module มาเพิ่มเป็น Extension ในการพัฒนาและในส่วน Platform Framework ที่ใช้ในการพัฒนาอย่างที่กล่าวไปแล้วอย่างข้างต้น Native App แต่ละเจ้าจะมี Platform Framework เป็นของตนเองอยู่แล้วในขณะที่ Hybrid App หลายเครื่องมักจะใช้ Web Framework มาช่วยในการควบคุมการใช้งานและแสดงผล
ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องกระบวนการพัฒนาโมบายแอปอย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วเราสามารถนำแนวทางกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์ทั่วไปมาใช้พัฒนาโมบายแอปได้ไม่ว่าจะเป็น SDLC System Development Lifecycle Waterfall คือมีเนื้องานกิจกรรมเช่นวางแผนเก็บข้อมูลวิเคราะห์ออกแบบทดสอบและนำไปใช้เป็นต้นและในภาวะปัจจุบันการทำแอปมาใช้งานอย่างจริงจังต้องมีการพัฒนาอัปเดตเวอร์ชันอยู่เรื่อยๆจึงต้องมีเนื้องานกิจกรรมการดูแลรักษาหรือ maintenance ระบบร่วมอยู่ด้วยซึ่งก็เป็นเรื่องเนื้องานหนึ่งกิจกรรมหนึ่งในกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์ในโลกปัจจุบันในส่วนของโมบายแอปถ้ามีแค่งานพัฒนาส่วน Front End หรือแอปที่ทำงานตนเองเดี่ยวๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ถ้ามีการใช้ฐานข้อมูลร่วมด้วยหรือเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ก็ย่อมที่จะหลีกหนีไม่พ้นงานส่วน Back End ซึ่งเป็นส่วนงานบริหารจัดการและประมวลผลข้อมูลให้กับส่วน Front End กระบวนการพัฒนาส่วน Back End ก็เหมือนเป็นกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์ทั่วไปเพียงแต่งานจะเยอะขึ้นแต่ถ้ามันใหญ่ๆหรือใหญ่มากๆมีทั้งแพลตฟอร์มที่เป็น Desktop Web Desktop App และ Mobile App คือมีใช้งานในหลากหลายรูปแบบงานก็ยิ่งหลากหลายมากขึ้นไปอีกคิดดูแล้วกันความยุ่งยากซับซ้อนในการพัฒนาจะมีมากแค่ไหนก็ขอให้เรานำไปคิดกันเอาเองในเรื่องต่อมาที่เรากล่าวถึงคือ Mobile Application Front End Front End คือส่วนของรูปร่างหน้าตาของเว็บหรือแอปที่คนทั่วไปเห็นตั้งแต่ตัวหนังสือสีพื้นหลังเมนูปุ่มต่างๆฟอร์มที่เอาไว้ใช้กรอกข้อมูลการแบ่งสัดส่วนหน้าจอหรือ PC หรือโมบายซึ่งเป็นทุกชิ้นส่วนที่แสดงให้เห็นในเชิงโปรแกรมมิ่งเราเรียกว่า Element หรือ Tag Element ซึ่งถ้าคนเคยเขียนโปรแกรมเว็บ HTML หน่อยๆก็คงจะคุ้นกับคำนี้อยู่แล้วเมื่อเราทำการพัฒนาแอปพลิเคชันจึงต้องทำการประกอบหน้าตาของแอปหรือเว็บด้วย Element เหล่านั้นให้ User หรือผู้ใช้งานสามารถใช้ปฏิสัมพันธ์ทำงานกับแอปที่เราต้องการในการเขียนแอปประกอบ Element เพื่อเป็น Front End เรามักจะใช้ไม่ใช่สิส่วนมากเลยละที่เราจะใช้ Front End Framework เข้ามาร่วมในการเขียนโปรแกรมร่วมพัฒนาของเราโดยที่ Front End Framework ก็คือชุดซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการควบคุมรูปแบบการเขียนโค้ดให้เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกันในแนวโทนสื่อทีมไปในรูปแบบที่ทางเดียวกันทั้งเว็บหรือทั้งแอปเพราะถ้าให้ต่างคนต่างเขียนก็มักจะไม่ใช่รูปแบบเดียวกันเพราะต่างคนจะมักคุ้นเคยกับสไตล์การเขียนของตัวเองเราจึงต้องใช้เฟรมเวิร์กร่วมกับ Front End มาควบคุมการใช้งานอีกทีหนึ่งและนี่ก็คือ Front End Framework ที่เป็นที่นิยมใช้กันในปัจจุบันยกตัวอย่างตัวท็อปอย่าง Bootstrap ที่สามารถนำมาประกอบ Front End ให้แสดงผลแบบ Responsive แสดงทั้งฝั่ง Desktop Web และ Mobile Web ได้อย่างเหมาะสมสวยงาม Bootstrap สามารถติดตั้งใช้งานร่วมกับเครื่องมือพัฒนาอื่นได้อีกทั้งสามารถศึกษาใช้งานได้ไม่ยากในส่วนของแอปพลิเคชัน Backend ก็เช่นกันอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านั้นแล้วในการพัฒนา Mobile Application ถ้าหากแอปนั้นไม่ได้มีการเชื่อมต่อกับระบบภายนอกเช่นฐานข้อมูล Cloud หรือเซิร์ฟเวอร์โดยที่ตัวแอปทำงานตัวมันเดี่ยวๆก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าแอปเชื่อมต่อกับระบบภายนอกก็มีความจำเป็นที่ต้องพัฒนาส่วน Backend ควบคู่กันไปด้วยเพื่อเป็นระบบหลังบ้านหรือ Admin Back Office ในการบริหารจัดการข้อมูล Backend นั้นโดยมากพัฒนาทำงานบน Desktop เพื่อให้มีความสะดวกในการมองใช้งานอาจจะออกแบบพัฒนามาเป็นเว็บแอปพลิเคชันหรืออาจจะเป็นระบบสำเร็จอยู่แล้วทำการคอนฟิกหรือกำหนดค่าเชื่อมต่อกับระบบแบบ Database และส่วน Front End เข้าด้วยกันและเมื่อเราจะพัฒนาทั้งส่วน Front End และ Back End เชื่อมต่อเข้าด้วยกันหรือจะให้ Mobile App ของเราเชื่อมต่อกับระบบอื่นๆมันมีเทคโนโลยีหลายเทคโนโลยีที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็น Soft REST แต่ใน Mobile App นิยมใช้ REST ในการสร้างเว็บเซอร์วิสให้กับเซิร์ฟเวอร์เพื่อเป็น API หรือ Application Programming Interface ให้กับส่วน Front End ที่จะมาขอเชื่อมต่อขอใช้บริการหรือรับส่งข้อมูลแลกเปลี่ยนกันทีนี้มาความรู้จักกับ REST กันก่อน REST หรือชื่อเต็มก็คือ Representational State Transfer หรือมักเรียกกันว่า RESTful คือการสร้างเว็บเซอร์วิสชนิดหนึ่งที่ใช้สื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตเพื่อให้คอมพิวเตอร์สื่อสารกันได้ตอบโจทย์ของการนำมาในรูปแบบของ Client Server ได้เทคโนโลยี REST มีคุณสมบัติของการเชื่อมต่อที่เป็น stateless ก็คือไม่มีเซสชันของการเชื่อมต่ออย่าง WSDL หรือ SOAP ทำให้ปริมาณข้อมูลที่รับส่งน้อยกว่าโปรโตคอลแบบเดิมอย่าง SOAP ได้ลงมากเมื่อรับส่งข้อมูลแล้วก็ค่อยนำมาแสดงผลในรูปแบบที่ต้องการโดยสามารถทำการร้องขอบริการหรือ Request ผ่าน URI หรือ URL address และตอบกลับหรือ Response กลับมาในรูป JSON XML หรือ HTML
เมื่อรับกลับมาก็สามารถนำมาจัดรูปแบบการแสดงผลที่ Front-end ได้ตามต้องการ อีกทั้ง REST ยังสามารถทำ Caching ได้ในกรณีที่ข้อมูลมีขนาดใหญ่มากที่ต้องการดึงมาเพียงส่วนที่สนใจและทำการอัปเดตเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงให้กับข้อมูลส่วนนั้นเท่านั้นไม่จำเป็นต้องดึงติดต่อส่วนกับ Database โดยตรงทำให้เครื่อง Database ทำงานวุ่นวายน้อยลงและมีความปลอดภัยมากขึ้นในการใช้ RESTful API มาทำ Web Service ให้กับเซิร์ฟเวอร์จะสื่อสารสอบถามรับส่งข้อมูลกันโดยผ่าน URI หรือ URL address ของเว็บโดยระบุบริการต่างๆไว้ซึ่งใช้กลวิธีการสอบถามกันโดยใช้ HTTP method ก็ได้แก่การ get การ post การ put การ delete การ get เป็นการเรียกข้อมูลมาแสดงทีละ record หรือหลาย record การ post เป็นการส่งข้อมูลถามไปเพื่อให้ได้ดึงข้อมูลคำตอบกลับมาส่วนการ put เป็นการส่งข้อมูลเพื่อนำไปแก้ไขและการ delete เป็นการส่งคำขอเพื่อไปลบข้อมูลดูไปก็เหมือนคล้ายกับภาษา SQL ที่ใช้ในการจัดการฐานข้อมูลในกลุ่มคำสั่งที่เรียกว่า CRUD ประกอบด้วย create read update delete หมายของการใช้งานทั้ง HTTP method ใน REST กับ CRUD ใน SQL อาจจะเหมือนกันแต่ก็ไม่เหมือนกันสักทีเดียวทั้งสองชุดทำงานในคนละระดับของการทำงานใช้งานจึงขึ้นอยู่ว่าผู้พัฒนาจะนำวิธีการเหล่านั้นไปประยุกต์ใช้ร่วมกันยังไงอีกเรื่องที่จะอดกล่าวถึงไม่ได้ในการพัฒนาโมบายแอปหรือแม้แต่โครงการพัฒนาซอฟต์แวร์ประเภทไหนก็ตามเราต้องคำนึงถึงปัจจัยหรือทรัพยากรที่ใช้ในการพัฒนาโครงการนั้นๆซึ่งมีปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงดังนี้ปัจจัยแรกเทคโนโลยีที่ใช้พัฒนาเช่นภาษาที่ใช้ในการพัฒนาเฟรมเวิร์กทูลหรือเครื่องมือพัฒนารวมทั้ง Database เป็นต้นต้องศึกษาวางแผนกำหนดใช้ในโครงการอย่างเหมาะสมกับงานพัฒนาได้ไม่ยากไม่ล้าสมัยเกินไปและรองรับการขยายตัวพัฒนาต่อยอดในอนาคตได้ปัจจัยต่อมาคือฮาร์ดแวร์เช่นเซิร์ฟเวอร์คลาวด์เน็ตเวิร์กมีความจำเป็นมากไหมระบบแบ็กเอนด์ต้องอยู่บนเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรืออยู่บนคลาวด์ระบบเครือข่ายต้องรองรับแบนด์วิดต์ขนาดไหนและจำเป็นต้องมีการทำแบ็กอัพหรือรีพลิเคทด้วยหรือไม่ซึ่งสิ่งเหล่านี้ขึ้นอยู่กับขนาดของงานของโครงการที่ต้องช่วยกันวิเคราะห์ปัจจัยต่อมาคือบุคลากรว่าต้องใช้บุคลากรฝีมือทักษะแบบไหนจำนวนคนเท่าไหร่เข้ามาร่วมพัฒนาในโครงการปัจจัยต่อมาคือระยะเวลาที่แบ่งบริหารจัดการงานให้เหมาะสมสัมพันธ์กับปริมาณเนื้องานควรจะแบ่งงานกี่เฟสแต่ละเฟสควรมีระยะเวลาเท่าไหร่และกี่งวดงานย่อยเป็นต้นและสุดท้ายเป็นปัจจัยที่สำคัญก็คืองบประมาณคือต้องเหมาะสมกับโครงการพัฒนานั้นๆเป็นไงกันบ้างเนื้อหาทั้งหมดในบทแรกนี้กล่าวถึงความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการพัฒนาโมบายแอปซึ่งประกอบด้วยเรื่องประเภทของการพัฒนาโมบายแอปกระบวนการพัฒนาโมบายแอปส่วน Front End Back End รวมถึง RESTful API เพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลและสุดท้ายกล่าวถึงปัจจัยที่ต้องคำนึงในการพัฒนาโมบายแอปหากสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษก็สามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตหรือสื่อต่างๆได้จึงขอฝากไว้และติดตามกันได้ในบทถัดไป